เรามาดูวิธีการปรับจูนดาวเทียมในส่วนของระบบ KU band กันบ้างนะครับคือผมตั้งค่า LNB ไว้เป็น universal ฉะนั้นการตั้งค่าต่างๆต้องให้ถูกต้องนะครับถ้าไม่อย่างนั้นก็ไม่สามารถที่จะวัดสัญญาณได้นะครับเราไปดูนะครับที่เมนูแรกเหมือนเดิมนะครับกดปุ่มโอเคเข้าไปนะครับตำแหน่งดาวเทียมก่อนเลื่อนไปที่ดาวเทียมก่อนด้านบนนะครับกดลูกศรชี้ขึ้นมาด้านบนนะครับเลือกดาวเทียมกดปุ่มขวามือนะครับกดซ้ำๆมันวิ่งไปทีละหน้าเลยนะครับ62 70 78.5ผมจะตั้งในส่วนของ KU band บ้างนะครับจริงๆแล้วจะเป็น5 6แล้วก็8แล้วนะครับตรงนี้นะครับเรากดปุ่มโอเคไปที่ตำแหน่งดาวเทียมนี้เลยนะครับกดปุ่มโอเคเลยนะครับเสร็จแล้วค่า NB โอเคมันพอดีมันเป็น 9750 อยู่เราตั้งเป็นค่าอื่นก็ได้นะครับอย่างเช่นเป็นในส่วนของ 11300เราตั้งเป็นค่านี้ถ้าเราตั้ง NB แบบนี้ก็ต้องตั้งค่านี้แต่สังเกตว่าตอนนี้มันรับสัญญาณไม่ได้สัญญาณมันไม่ได้ขึ้นล็อกตรงนี้ถ้าเกิดว่าขึ้นสีฟ้าเป็นตัวล็อกสัญญาณเนี่ยแสดงว่ารับได้แล้วตอนนี้มันรับไม่ได้เราตั้งค่าไว้ผิดนะครับกดปุ่มซ้ายมือหรือขวามือก็ได้นะครับกดมาแล้วเลื่อนมาที่ universal ก็มีอีกหลายตัวนะครับตั้งให้ถูกนะว่า NB นั้นเป็นอะไรในที่นี้ก็คือ 9750/10600เราตั้ง NB ไว้แบบนี้เราก็ต้องเลือกแบบนี้กดโอเคครับถ้ามันถูกต้องนะครับถ้ามันถูกต้องมันก็จะขึ้นคำว่าล็อกสีฟ้านี้นะครับขึ้นมาล็อกสีฟ้านะครับเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับดูค่า 22K ตรงนี้นะครับถ้าเป็น universal เนี่ยตรงนี้ต้องตั้งเป็นตรงนี้ต้องตั้งเป็นอัตโนมัตินะครับเป็นอัตโนมัติพอเราตั้งเสร็จหน้านี้เรียบร้อยนะเราจะไม่จูนที่นี่นะครับเราจะไม่จูนหน้านี้เราจะย้อนกลับไปจูนอีกหน้าหนึ่งนะครับเพราะว่าอีกหน้าหนึ่งจะมีค่าความถี่ให้เลยนะครับกดเมนูย้อนกลับนะครับกดเมนูย้อนกลับนะแล้วก็มาที่คำว่าอื่นๆเลื่อนลูกศรลงมาแล้วก็เลื่อนมาขวามือนี่นะครับปึ๊บนะครับตรงนี้นะฮะกดปุ่มโอเคนะครับเสร็จแล้วก็เลื่อนแถบสีเนี่ยนะครับมาที่คำว่าค้นหาอัตโนมัติจะเลื่อนยังไงก็ได้แล้วแต่นะครับเลื่อนลงมานะครับเลื่อนมาที่คำว่าค้นหาอัตโนมัติกดปุ่มโอเคครับปึ๊บนะครับสังเกตว่าดาวเทียมก็ต้องเปลี่ยนอีกครั้งหนึ่งนะครับกดปุ่มลูกศรขวามือนะครับปั๊บกดซ้ำไปเลยขวามือไปหาที่ดาวเทียม 78.5 KU นะครับ 78.5 KU นะครับกดโอเคเมื่อสักครู่นี้เราตั้งค่าไว้แล้วเห็นไหมสัญญาณรับได้เรียบร้อยมันขึ้นล็อกนะครับสีฟ้านี่คือสัญญาณล็อกเรียบร้อยนะครับตรงนี้นะครับเสร็จเรียบร้อยดูค่าอื่นๆต่อนะครับในส่วนของโปรแกรมให้เราเลือกคำว่าทั้งหมดนะครับถ้าเราเลือกแค่ฟรีทีวีตัวนั้นมันก็จะจูนเฉพาะช่องที่ไม่เข้ารหัสนะครับที่ไม่มีบิตโค้ดไม่มีการเข้ารหัสแต่เราต้องเลือกแบบทั้งหมดนะครับเพราะว่าเราต้องการจูนทั้งหมดนะครับโหมดการค้นหาตรงนี้ตั้งเป็นทั้งหมดนะครับโหมดค้นหาตรงนี้เริ่มต้นด้วยTP นะครับทีละ1 TP ก็คือสมมติเราเปิด TP transponder นี่ไว้คือนี่คือ transponder TP 11170/30,000 ฮมันก็จะจูนเฉพาะความถี่นี้นะครับเราก็ต้องปรับเป็นค่าเริ่มต้น TP ที่ตรงนี้นะครับแล้วกดปุ่มโอเคครับนะครับแล้วก็รอให้เครื่องจูนจนกว่าครบ 100% ก็จะใช้ได้นะครับนี่ช่องรายการเริ่มมาแล้วนะครับครบ 100% เรียบร้อยนะครับตอนนี้ช่องรายการก็มาแล้วนะครับมีช่องอะไรบ้างนะครับเนี่ยครับเดี๋ยวดู PPTV นี่มีมาไหมนะครับเนี่ยคือถ้าช่องรายการความถี่กับที่เราใส่บิตโค้ดเอาไว้ถ้ามันตรงกันนะครับมันก็จะถอดรหัสได้นะครับแบบนี้ก็คือเครื่องรับตัวนี้มันถอดรหัสได้นะครับโอเคนะครับนี่คือการปรับจูนในระบบของ KU band ของเครื่องวัดไทยสัตว์นะครับ